10절까지 읽겠습니다. อ่านในอพยพบทที่2ตั้งแต่ข้อที่1ถึง10นะครับอพยพบทที่2ตั้งแต่ข้อที่1ถึง10ยังมีชายเผ่าเลวีคนหนึ่งได้หญิงสาวคนเลวีมาเป็นภรรยาหญิงนั้นตั้งครรภ์คลอดบุตรชายเมื่อนางเห็นว่าบุตรน่ารักจึงซ่อนไว้ถึง3 เดือนครั้นนางจะซ่อนต่อไปอีกไม่ได้แล้วก็เอาตะกร้าสานด้วยต้นกกยาด้วยยางมาตอยและชันเอาทารกใส่ลงในตะกร้าแล้วนำไปวางไว้ที่กอปลือริมแม่น้ำส่วนพี่สาวยืนอยู่แต่ไกลคอยดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแก่น้องเมื่อพระราชธิดาของฟาโรห์ลงไปส่งที่แม่น้ำและพวกสาวใช้เดินเที่ยวไปตามริมฝั่งพระนางทรงเห็นตะกร้าอยู่ระหว่างกอปลือจึงทรงสั่งให้สาวใช้ไปนำมาเมื่อเปิดตะกร้านั้นออกก็เห็นทารกกำลังร้องไห้พระนางทรงเมตตาทารกนั้นตรัสว่านี่เป็นลูกชาวฮิบรูพี่สาวทารกจึงทูลถามพระราชธิดาของฟาโรห์ว่าจะให้หม่อมฉันไปหานางนมชาวฮิบรูมาเลี้ยงทารกนี้ให้พระนางไหมพระราชธิดาของฟาโรห์จึงมีรับสั่งว่าไปหาเถิดหญิงสาวนั้นจึงไปเรียกมารดาของทารกนั้นมาฝ่ายพระราชธิดาของฟาโรห์จึงตรัสสั่งหญิงนั้นว่ารับเด็กนี้ไปเลี้ยงไว้ให้เราแล้วเราจะให้ค่าจ้างหญิงนั้นจึงรับทารกไปเลี้ยงไว้เมื่อทารกเติบใหญ่ขึ้นแล้วนางก็พามาถวายพระราชธิดาของฟาโรห์พระนางก็รับไว้เป็นพระราชบุตรของพระนางประทานชื่อว่าโมเสสตรัสว่าเพราะเราได้ฉุดขึ้นมาจากน้ำ 이 모세가 태어나는 장면인데요. เป็นฉากตอนที่โมเสสได้กำเนิดครับ 자, 이제 그때 당시 애굽 나라의 바로가 왕이었습니다. ตอนนั้นเองครับเป็นตอนที่กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยก็เป็นกษัตริย์ของประเทศอียิปต์ 바로는 이제 뭘 두려워했습니까? ฟาโรห์ได้หวาดกลัวอะไรครับ 이스라엘 백성들이 많아지면 전쟁이 일어나가지고 이제 애굽을 떠날 걸 두려웠어요. ได้กลัวว่าถ้าเกิดว่าประชากรชาวอิสราเอลมีจำนวนมากขึ้นอาจจะเกิดสงครามขึ้นแล้วก็ออกจากอียิปต์ไป 그래서 이제 바로가 남자가 태어나면 다 죽여라. ฟาโรห์เลยได้บอกว่าถ้าเกิดว่ามีเด็กชายเกิดขึ้นเนี่ยให้ฆ่าให้หมด 그러니까 이제 모세 엄마가 이제 모세를 낳았을 때 อย่างตอนที่แม่ของโมเสสได้ให้กำเนิดโมเสสนั้น 남자였잖아요. ก็เป็นเด็กชายออกมาครับ 물론 이제 엄마는 아이를 낳았을 때 기쁘죠. แน่นอนว่าตอนที่แม่มีลูกเนี่ยตอนที่คลอดลูกออกมาก็ตอนนั้นก็มีความยินดีครับ 또 얼마나 사랑스럽습니까? แล้วก็มันจะน่ารักขนาดไหนครับ 근데 이제 사실 뭐 한 열흘 됐을 때는 뭐 아이가 울어도 크게 울지는 않으니까 อย่างเวลาผ่านไปสัก10 วันครับต่อให้เด็กร้องไห้เนี่ยก็ไม่ได้ร้องไห้เสียงดังอะไรมาก 그래도 이제 숨길 수는 있는데 ก็สามารถที่จะซ่อนได้ 한 달이 지나고 두 달이 지나면 แต่ถ้าเกิดเวลาผ่านไป1 เดือน2 เดือน 아이 울음소리가 커지잖아요. เสียงร้องไห้ของเด็กมันก็ดังขึ้นครับ 여자 아이가 우는 울음소리하고 เสียงเด็กผู้หญิงร้อง 남자 아이가 우는 소리가 다르죠. แต่ว่าแล้วก็เสียงของเด็กผู้ชายที่ร้องไห้เนี่ยมันแตกต่างกันครับ 또 웃을 때 여자 웃음소리하고 남자 웃을 때 웃는 웃음소리하고 다르죠. แล้วก็เวลาเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงกับเสียงหัวเราะกับของเด็กผู้ชายเนี่ยก็แตกต่างกันครับ 사실 엄마는 아이가 막 방긋 웃을 때 얼마나 행복합니까? อย่างตอนที่เด็กยิ้มอย่างกำลังหัวเราะยิ้มอยู่เนี่ยแม่เขาก็จะดีใจขนาดไหนครับ 근데 막 크게 웃으면 แต่ถ้าเกิดว่าหัวเราะเสียงดัง 밖에 사람들이 들어가지고 แล้วคนข้างนอกที่เดินผ่านก็ได้ยิน 저 남잔데 แล้วก็รู้ว่าเป็นผู้ชาย 저 왜 안 죽였어? ถ้าเป็นทารกชายทำไมถึงไม่ฆ่าทิ้ง 주위 사람들이 고발을 하면 이 엄마도 같이 죽잖아요. ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างครับได้ไปทำการฟ้องร้องเนี่ยสุดท้ายแม่ก็จะตายด้วย 그러니까
모세 엄마는 모세가 크는 게 두려운 거예요. แม่ของโมเสสเลยกลัววันที่โมเสสจะเติบโตขึ้นครับ 자꾸 크면 울음소리도 커지니까 เพราะว่ายิ่งเติบโตขึ้นแค่ไหนเนี่ยเสียงร้องไห้ก็จะดังมากขึ้น 그러면 주위 사람들이 저 집에는 남자아이가 태어났는데 어떻게 저기 아이가 살아있지? เพราะว่าคนรอบข้างก็จะบอกว่าทำไมบ้านนั้นยังมีเสียงเด็กผู้ชายอยู่เลยทำไมถึงโตขึ้นมาได้ 그래서 이제 고발을 하면 그 모세 남자 아이도 죽고 엄마도 죽을 텐데 ถ้าเกิดว่ามีใครไปฟ้องครับทั้งโมเสสก็คงตายแล้วแม่ก็คงตาย 그래서 엄마는 아이가 크면 클수록 근심이 커지는 거예요. สำหรับแม่แล้วยิ่งเด็กโตขึ้นมากแค่ไหนความกังวลก็มากขึ้นเท่านั้นครับ 이 아이가 크면 보통 엄마들은 좋아해야 되는데 ปกติเวลาเด็กโตขึ้นพวกคุณแม่เนี่ยก็จะต้องชอบนะครับ 이 아이가 크면 클수록 엄마 마음에 두려움이 더 커져갔습니다. แต่สำหรับเด็กคนนี้ยิ่งเติบโตขึ้นแค่ไหนความกลัวในใจของแม่ก็ยิ่งเติบโตขึ้นครับ 그래서 이제 성경에 뭐라고 말했어요? ในพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่ายังไงครับ 여기에 어떤 말이 있어요? 3절에 봅니까? พอดูในข้อที่3นะค 더 รับ 이상 숨길 수 없음에 그런 말이 나오죠. ได้เขียนเอาไว้ว่าจะซ่อนต่อไปอีกไม่ได้แล้ว 이거 그 뭐예요? คืออะไรครับ 만약에 더 이상 숨겼다가는 이 남자인 것이 드러나면 자기도 죽으니까 เพราะว่าถ้าเกิดว่าซ่อนต่อไปแล้วปรากฏออกมาว่าเป็นเด็กชายเนี่ยสุดท้ายแล้วตัวเองก็จะต้องตายครับ 그러니까 이제 엄마가 결심을 해야 되잖아요. สุดท้ายแล้วแม่ก็ต้องตัดสินใจ 이 아이를 강에다가 버리자니 차라리 내가 죽고 말지. 엄마가 얼마나 고통스럽겠어요. แม่จะทุกข์ทรมานขนาดไหนครับขนาดที่ถ้าเกิดว่าจะต้องทิ้งลูกลงไปในแม่น้ำเนี่ยฉันตายเองยังดีสักกว่า 야, 내가 살기 위해서 아들을 강에다 버려야 되는 거야? เพื่อฉันจะมีชีวิตเนี่ยฉันต้องทิ้งลูกชายลงไปในแม่น้ำเหรอ 야, 그래 차라리 내가 죽으면 죽지 어떻게 아들을 버리겠나. ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันต่อให้จะต้องตายก็ตายเถอะฉันจะทิ้งลูกได้ยังไง 많은 싸움을 했을 거예요. ก็จะเกิดการต่อสู้แบบนี้เกิดขึ้นมากมายครับ 어차피 뭐 드러나가지고 죽나 드러나가지고 아들이 있는 걸 알고 뭐 군인들이 와서 죽이나 내가 강가에 버리나 똑같은 거 아니야? ต่อให้ไม่ว่าจะเป็นต้องตายเพราะว่ามันปรากฏออกมาว่าเป็นลูกชายแล้วพวกทหารมาฆ่าหรือว่าฉันเอาลูกไปทิ้งให้ตายที่แม่น้ำมันก็คงเหมือนกัน 에이 어차피 죽는 거니까 ยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว 그냥 버리자. แต่ก็ทิ้งดีกว่า 그러다가 진짜 갈상자를 만들어 가지고 이 강가에 버리고 집으로 돌아오는 엄마의 마음은 어떤 마음이었겠어요? สุดท้ายแล้วครับก็ต้องทำตะกร้าสารขึ้นด้วยจากต้นกกแล้วก็ไปทิ้ง ระหว่างทางที่เขาไปทิ้งแล้วขากลับบ้านมาใจของแม่จะเป็นยังไงครับ 막 가슴이 찢어질 듯한 아픔이 고통이 컸겠죠. ความเจ็บปวดในใจเหมือนกับใจมันจะฉีกขาดเลยมันก็คงทุกข์ทรมานมาก 그 아이를 버리고 집에 들어와서 밥을 먹을 수 있겠습니까? ทิ้งลูกไปแล้วกลับมาที่บ้านจะกินข้าวลงเหรอครับ 잠을 잘 수 있겠어요? จะนอนหลับเหรอครับ 아이가 계속 생각날 거 아니에요. ก็คงจะคิดถึงลูกเรื่อย 엄마 살기 위해서 나를 버린 거야? ๆแม่อยากจะมีชีวิตก็เลยทิ้งฉันเหรอ 그럴 수가 있어? ทำแบบนี้ได้เหรอ 뭐 나 버리고 편안하게 살 것 같아? ทิ้งฉันแล้วจะใช้ชีวิตที่มันสบายเหรอ 그 아들이 엄마를 향해서 막 욕을 하는 것 같은 그 두려움에 엄마가 빠져 있을 수밖에 없어요. คุณแม่ได้แต่จมอยู่ในความกลัวที่ว่าลูกเนี่ยก็คือจะมาด่าตัวเองแบบนี้ครับ 근데 하여튼 이 성경에서는 결국에 엄마가 이 모세 아들을 강가에 버렸습니다. สุดท้ายแล้วครับในพระคัมภีร์ก็คือคุณแม่เนี่ยก็ได้ไปทิ้งลูกชายที่ชื่อว่าโมเสสนี้ที่แม่น้ำ
자, 그랬을 때 모세 엄마의 마음에는 어떤 여러 가지 생각이 들겠지만 ในใจของคุณแม่ของโมเสสเนี่ยก็คงจะมีความคิดอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น 아마 이런 마음이 제일 많이 들었을 것 같아요. 몰라요. 이것은 제 생각이지만 ก็ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้อาจจะเป็นความคิดของผมตอนที่อ่านนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีใจแบบนี้ 내가 무슨 엄마야. ฉันเนี่ยจะเป็นแม่ได้ยังไง 나는 엄마 자격이 없어. ฉันไม่มีคุณสมบัติอะไรจะเป็นแม่ด้วยซ้ 내가 살기 위해서 아들을 버렸단 말이야. ำฉันอยากจะมีชีวิตรอดฉันเลยทิ้งลูกชาย 내가 짐승에 불과하지. ฉันเป็นแค่เหมือนสัตว์ 내가 살았으면 뭐하나. ฉันใช้ชีวิตไปทำอะไร 나도 같이 죽자. ตายด้วยกันยังดีสัก 뭐 กว่า 자신이 또 얼마나 미웠겠어요. เขาจะเกลียดชังตัวเองขนาดไหนครับ 자, 하여튼 제가 이 장면을 읽어보면서 그런 생각을 해봅니다. ตอนที่ผมอ่านฉากเหล่านี้ครับแล้วผมก็ได้ลองคิดดู 자, 제가 오늘 이제 먼저 이런 말씀을 전하면서 뭘 여러분에게 한번 묻고 싶냐면 วันนี้สิ่งที่ผมสอนพระคำนี้แล้วก็มีอะไรที่ผมอยากจะถามทุกท่านครับ 여러분이 얼마나 더럽고 더러운 자신을 한번 본 적이 있습니까? ทุกท่านเคยเห็นตัวเองที่เป็นคนที่มันสกปรกแล้วก็น่ารังเกียจไหมครับ 내가 무슨 인간이야. ฉันเป็นมนุษย์ยังไง 내가 사는 게 짐승에 불과해. การที่ฉันใช้ชีวิตเนี่ยเป็นเพียงเหมือนสัตว์เดรัจฉาน 그냥 차라리 죽어버리자. ตายไปยังดีสักกว่า 이런 어떤 마음에 못난 자기를 보면서 자기를 미워한 적이 있습니까? เคยเกลียดชังตัวเองที่มันเป็นคนที่มันน่าสมเพชแบบนี้ไหมครับ 대부분의 사람들은 자기를 사랑하기 때문에 แต่คนมากมายครับคนส่วนมากเนี่ยจะรักตัวเอง 악한 짓을 하고 난 후에도 변명을 하는 것에 급급하지. ถึงจะทำเรื่องที่มันชั่วร้ายเนี่ยก็มัวแต่วุ่นอยู่กับการแก้ตัว 내가 진짜 가장 더러운 사람이다. ฉันเนี่ยเป็นคนที่มันสกปรกที่สุด 내가 버림받아도 무슨 할 말이 있나. ต่อให้ถูกทิ้งฉันจะพูดอะไรได้ 그런 자신의 모습을 본 적이 있습니까? เคยเห็นตัวเองที่เป็นแบบนี้ไหมครับ 저는 많은 사람들하고 그래 상담을 하면서 ผมให้คำปรึกษากับคนมากมาย 대부분의 사람들이 자기를 변명하고 자기를 좋게 생각하는 마음이 강하지. คนมากมายครับก็จะมีการแก้ตัวแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยดีคิดเข้าข้างตัวเองในแง่ดี 자기가 진짜 더럽고 악한 자기를 정확히 보고 무릎을 꿇는 사람들이 극히 드물어요. คนที่คุกเข่าลงครับแล้วก็เห็นตัวเองที่มันสกปรกและชั่วร้ายเนี่ยมีน้อยมากๆครับ 또 성경을 보면서 야, 이게 내 모습이다. 이런 마음이 들어본 적이 있습니까? หรือว่าทุกท่านเคยเวลาอ่านพระคำแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือตัวฉันเคยมีใจแบบนี้บ้างไหมครับ 여러분의 인생에서 여러분이 어떤 사람인지를 정확히 봤다면 ถ้าเกิดว่าในชีวิตของทุกท่านได้เห็นอย่างชัดเจนว่าท่านเป็นคนแบบไหน 그것은 기적과 같은 일이라고 말할 수 있습니다. สามารถพูดได้เลยว่านั่นเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากครับ 저도 제가 종종 이렇게 간증하지만 ผมก็ให้คำพยานบ่อย 제가 노마서 1장 28절 자주 얘기합니다. ๆ ผมได้พูดถึงพระคำในโรมบทที่1ข้อที่28บ่อยๆครับ 내 마음에 하나님을 두기 싫어하는 그 마음. การที่จิตใจไม่อยากที่จะเก็บพระเจ้าเอาไว้ในใจ 뭐 무슨 하나님이 나를 도와주나? พระเจ้าจะช่วยอะไรฉันหรอ 내가 능력이 있어야지. ฉันก็ต้องมีความสามารถ 내가 돈 잘 벌어야 행복할 수 있는 거지 뭐. ฉันจะต้องหาเงินเยอะๆถึงมีความสุข 하나님이 뭘 날 도와주는 게 어디가 있어? พระเจ้าจะมาช่วยฉันยังไง 내 마음에 하나님을 마음에 두고 살고 싶지 않은 거예요. ในจิตใจของผมครับไม่อยากจะเก็บพระเจ้าเอาไว้แล้วใช้ชีวิต 뭐 그게 악하다는 생각을 해본 적이 없어요. แล้วก็ไม่เคยคิดเลยครับว่าสิ่งนี้คือชั่วร้าย 뭐 세상에 간음하고 살인하고 뭐 사기치고 이런 사람들이 악하지. เพราะบนโลกใบนี้คนที่ล่วงประเวณีคนที่ฆ่าตกรรมหรือว่าคนที่ขี้โกงสิ่ง 내가 ที่มันชั่ว 하나님을 ร้าย 마음에 두기 싫어하는 이것이 뭐가 더럽나? การที่ไม่อยากจะเก็บพระเจ้าไว้ในใจมันสกปรกยังไง 그래도 나는 공부를 잘해. แต่ว่ายังไงก็ตามฉันเนี่ยเรียนหนังสือเก่ง 그래도 나는 능력이 있어. ฉันมีความสามารถ 나를 믿고 사는 마음.
จิตใจที่เชื่อในตัวเอง 이게 뭐가 악합니까? มันชั่วร้ายยังไง 근데 교만한 자, 자랑하는 자, 이 같은 일을 행하는 자가 사형이라는 말씀을 처음 듣고 ครั้งแรกที่ผมได้ฟังพระคำว่าคนที่เย่อหยิ่งจองหอง คนที่ประพฤติเช่นนี้เนี่ยสมควรจะตาย ตอนที่ผมได้ยินพระคำนี้ครั้งแรก 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมากครับ 이 같은 사람은 사형에 해당한다. คนที่ประพฤติเช่นนี้สมควรจะตาย 내가 그러면 사형받을 사람인데 ฉันก็เป็นคนที่สมควรจะตาย 나는 내가 사형을 받아야 될 사람이라고 한 번도 생각하지 않았어. แต่ว่าผมไม่เคยคิดเลยค่ะว่าผมเป็นคนที่สมควรจะตาย 내가 부모님을 잘 섬기고 친구들과 우애 있게 지내고 착하게 살고 이렇게 살으면 복 받을 거라고 생각했지. คิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าปฏิบัติพ่อแม่อย่างดีใช้ชีวิตดีๆร่วมกันกับเพื่อนเนี่ยก็จะได้รับพระพร 내가 다른 사람도 좀 잘난 거 있게 나를 보는 마음. จิตใจที่ดูตัวเองว่ามีอะไรดีกว่าคนอื่น 뭐 이게 뭐가 잘못됐나? มันผิดยังไง 그러나 하나님은 저를 자꾸 이제 하나님 말씀편으로 이끌어가가지고 แต่พระเจ้าได้จูงนำผมไปในฝั่งของพระคำของพระเจ้าครับ 그 후로 제가 어느 날 이제 교회 한 1년 정도 다녔을 때 และอยู่มาวันหนึ่งตอนที่ผมได้มาที่โบสถ์ได้ประมาณ1 ปีครับ 이제 4학년 이제 됐습니다. ตอนนั้นก็ขึ้นปี 4 แล้ว 야, 4학년 졸업하면 직장을 잡아야 될 텐데 ถ้าขึ้นปี 4 แล้วก็จะต้องหางานทำ 이렇게 공부도 안 하고 แล้วถ้าฉันไม่เรียนแบบนี้ 이러면 졸업하면 직장을 잡겠나? แล้วถ้าเรียนจบแล้วฉันจะมีงานเหรอ 아이 수양이도 가기 싫다. ไม่อยากจะไปเข้าร่วมงานอบรมเลย 공부해야지. ต้องเรียน 그러고 이제 수양이 가는 것도 싫었어요. ผมก็เลยไม่อยากที่จะไปเข้าร่วมงานอบรมครับ 뭐 다른 사람은 다 수양이 가는데 คนอื่นก็ไปเข้าร่วมงานอบรมทั้งหม 나는 ด 그냥 이불 둘러쓰고 잠을 자고 있었어요. แต่ผมก็คือม้วนตัวอยู่ในผ้าห่มแล้วก็นอนอยู่ครับ 뭐 이제 버스를 빌려놓고 이제 막 수양이 가려고 막 형제 자매들이 버스를 막 탑니다. พวกบัตเตอร์ซิสเตอร์ก็ได้เช่ารถบัสมาครับ ก็คือเขาจะเอารถบัสเนี่ยไปงานอบรม แล้วทุกคนก็ขึ้นไปนั่งบนรถบัสหมดแล้ว 나는 다 간 줄 알았어요. ผมก็คิดว่าไปแล้วด้วยครับ 근데 제가 안 타면 버스가 출발 안 한대요. แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ขึ้นเนี่ยเขาบอกเขาก็จะไม่ออกเดินทาง 아, 나 때문에 다른 사람까지 수양이 못 가나. เพราะว่าฉันเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ไปงานอบรม 에이, 가기 싫어도 가자. ถึงแม้จะไม่อยากไปก็ไปก็ได้ 수양이 4박 5일 하는데 ก็อย่างเวลางานอบรมเนี่ยจะจัดทั้งหมด4 คืน 5 วันครับ 가서 하루 종일 잤어요. ผมไปที่นั่นผมก็ไม่นอนตลอดทั้งวัน 말씀 듣기 싫어요. ไม่อยากจะฟังพระค 수양이를 갔다 온 형제 자매님들은 다 갔다 와서 간직을 하는데 ำอย่างพวกบัตเตอร์ซิสเตอร์เวลากลับมาจากงานอบรมครับก็กลับมาแล้วเขาก็จะมาให้คำพยานกัน 나는 ทั้งหมด 간직할 게 없어요. ผมไม่มีอะไรจะให้คำพยานเลยครับ 또 이제 다음 주에 2차로 또 수양이를 간다고 하는데 แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนั้นอีก1 อาทิตย์เนี่ยจะมีรอบที่2ก็จะต้องไป 너는 수양이 갔다 와서 잠만 잤으니까 이번에 다시 또 가래요. เขาก็บอกกับผมว่าในเมื่อเธอไปรอบแรกมาแล้วไปนอนอย่างเดียวงั้นไปรอบ2อีกรอบหนึ่ง 또 가도 잠잘 건데 뭐. ผมก็คิดแค่ว่าไปก็คงไปนอนอยู่ดี 또 뭐 들어가나. จะไปทำไม 근데 교회에 살기 때문에 안 갈 수가 없었어요. แต่เป็นเพราะว่าผมอาศัยอยู่ที่โบสถ์ในตอนนั้นครับไม่ไปก็ไม่ได้ 그냥 또 뒤로 사람들이 나를 미르니까 어거지로 이제 갔던 거죠. แล้วก็ผู้คนเนี่ยผลักดันผมแบบนั้นครับก็คือสุดท้ายก็ไปโดยฝืน 또 수양에 가서 잠만 잤어요. ผมไปงานอบรมผมก็ไปหลับอย่างเดียว 마지막 날 새벽 시간이 됐는데 และอย่างวันสุดท้ายเนี่ยช่วงเป็นพระคำช่วงเช้า 목사님이 나오셔가지고 누가복음 5장 말씀을 전하는 거예요. อาจารย์ก็ออกมาแล้วก็ได้สอนพระคำในลูกาบทที่5ครับ 야 마지막 시간이니까 이 시간 1시간이라도 듣고 가자. ผมก็คิดว่าในเมื่อมันเป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วอย่างน้อยก็ฟังอันนี้ละกัน 베드로가 밤이 맞도록 수고했지만 한 마리도 고기를 잡지 못했대요. ในพระคำก็บอกว่าเปโตรเนี่ยตลอดทั้งคืนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะจับปลาตลอดคืนแต่เขาจับไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว 근데 말씀을 의지해 가지고 그물을 던졌는데
สุดท้ายคือพึ่งพาพระคำแล้วก็เหวี่ยงแหลงไป 그 물이 찢어질도록 많은 고기를 잡았다는 거죠. ก็คือสุดท้ายแล้วสามารถจับปลาขึ้นมาจนอวนอันนั้นแทบจะขาด 그게 나하고 무슨 관계가 있나? แล้วพระคำนี้มันเกี่ยวกับฉันยังไง 나는 말씀을 의지해 가지고 세상을 살아본 적 있나? ฉันเคยที่จะพึ่งพาพระคำแล้วใช้ชีวิตบนโลกใบนี้หรือเปล่า 나는 내 능력 믿고 살았잖아. ฉันเนี่ยเชื่อแต่ความสามารถของฉันแล้วใช้ชีวิตมา 베드로가 밤이 맞도록 수고했지만 얻은 것이 하나도 없다고 성경이 기록했는데 พระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้ครับว่าเปโตรเนี่ยได้จับปลาตลอดคืนเลยแต่ไม่สามารถจะจับปลาได้สักตัวเดียว 그게 무슨 말일까? มันหมายความว่ายังไงกัน 내가 내 능력 믿고 세상을 살아봤자 ถ้าฉันเชื่อในความสามารถของฉันและใช้ชีวิตมา 얻은 게 하나도 없다. ไม่สามารถจะได้รับอะไรมาได้เลย 행복할 수 없다. ไม่สามารถจะมีความสุขได้ 내가 내 능력 믿고 열심히 공부해서 좋은 대학에 들어왔다 해도 ฉันเชื่อในความสามารถของฉันตั้งใจเรียนเข้ามามหาวิทยาลัยที่ดี 여기에 행복이 없구나. แต่ก็ไม่มีความสุขครับ 나는 행복을 찾을수록 나름대로 열심히 세상을 살았는데 พยายามที่จะหาความสุขผมก็พยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างตั้งใจมา 나는 지금까지 밤에 살았는 거예요. ผมเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนใช้ชีวิตอยู่ตอนกลางคืนมาตลอดครับ 밤에는 햇빛이 없잖아요. เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีแสงแดด 내가 하나님 없이 세상을 사는 동안 ระหว่างที่ผมใช้ชีวิตโดยไม่มีพระเจ้า 내 능력을 믿고 살면 เชื่อในความสามารถของผ 세월이 ม 지나고 난 후에 보면 แล้วพอเวลาผ่านมาครับ 아무것도 얻은 게 없는 거예요. ผมไม่ได้เก็บรับอะไรมาเลย 야, 이게 죄인인 된 삶이구나. อันนี้คือชีวิตที่เหมือนกับเป็นคนบาป 내가 내 능력 믿고 사는 거. การที่ฉันเนี่ยเชื่อในความสามารถของฉัน 이게 악한 거구나. นี่คือสิ่งที่ชั่วร้าย 처음 그날 그 말씀 앞에 내 모습을 또 다시 정확하게 보게 된 날이 있었어요. เป็นวันที่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ผมได้เห็นตัวตนของผมอย่างแท้จริงต่อหน้าพระคำ 그 베드로는 그날 예수님 앞에 무릎을 꿇고 วันนั้นเองเปโตรก็ได้คุกเข่าลงต่อหน้าพระเยซู 나는 죄인입니다. และได้บอกว่าฉันคือคนบาป 나를 떠나소서 하고 예수님에게 무릎을 꿇습니다. ได้คุกเข่าต่อหน้าพระเยซูให้พระเยซูทรงออกห่างจากฉัน 그때 예수님이 뭐라고 말씀하십니까? ตอนนั้นพระเยซูได้พูดว่า 내가 너를 사람을 낚는 어부가 되게 하겠다. ฉันจะทำให้เธอเป็นคนที่จับคนดั่งจับปลา 그 음성을 듣고요. พอได้ฟังเสียงนั้นครับ 배와 그물과 베드로가 가지고 있는 모든 것을 다 버리고 예수님을 따라가는 거예요. เปโตรได้ทิ้งทุกอย่างที่ตัวเองมีครับไม่ว่าจะเป็นเรือหรือว่าอวนแล้วก็ทิ้งทั้งหมดแล้วตามพระเยซูไป 야, 베드로가 예수님을 만나기 전에는 자기 배를 의지하고 자기 능력을 의지하고 살았던 그 모든 거 เปโตรก่อนหน้าที่จะเจอกับพระเยซูได้พึ่งพาเรือของเขาพึ่งพาทุกอย่างที่เป็นของเขามาก่อน 옛날에는 그게 보배였는데 ก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะเจอพระเยซูก็คิดว่านี่คืออัญมณี 보물과 같은 거였는데 เหมือนเป็นทรัพย์สมบัติครับ 배는 자기 전 재산 보물이었어요. เพราะว่าเรือเนี่ยก็เป็นทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตัวเขา 근데 그걸 버려요? แต่เขาทิ้ง 그리고 예수님을 따라갑니까? แล้วก็ตามพระเยซูไปครับ 제가 이번 주 일요일 날 그런 말씀 전했습니다. อาทิตย์นี้วันอาทิตย์ผมได้สอนพระคำนี้ครับ 네 보배를 진토에 버려라. ให้ทิ้งอัญมณีลงไปที่ที่โคลนดิน 그 보배가 뭐라고 그랬어요? อัญมณีนั้นคืออะไรครับ 내 능력을 믿고 사는 거. การที่เราเชื่อในความสามารถของเรา 내가 나를 보배로 여기는 거라. เราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยคืออัญมณี 자기를 믿는 마음. จิตใจที่เชื่อในตัวเอง 그걸 버린 적 있나? เคยทิ้งไหมครับ 언제 버리겠어요? จะทิ้งตอนไหนครับ 내가 나를 귀하게 생각하면 ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรามีค่า 못 버려요. ก็ไม่สามารถจะทิ้งได้ 근데 언제 버려요? แต่ทิ้งได้เมื่อไหร่ครับ 나같이 더러운 사람이 어디가 있나? จะมีใครที่มันสกปรกเท่าฉัน 그게 정확히 보이면 ถ้าเกิดว่าเราเห็นอย่างชัดเจ 그게 น 버려지는 거라. ก็จะทิ้งได้ครับ
근데 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนมาก 자기를 귀하게 여기기 때문에 คิดว่าตัวเองมีค่า 자기를 버린 적이 없어요. ก็เลยไม่เคยทิ้งตัวเองครับ 자기를 사랑하기 때문에 เพราะว่ารักตัวเอง 자기를 버린 적이 없어요. ก็เลยไม่เคยทิ้งตัวเอง 자기를 버린 적이 없으면 예수님이 보화가 될 수 없습니다. ถ้าเกิดว่าไม่เคยทิ้งตัวเองครับ พระเยซูจะไม่สามารถเป็นอัญมณีของเขาได้ 많은 사람들은 자기를 귀하게 여기기 때문에 คนมากมายเนี่ยคิดว่าตัวของเขาเองมีค่า 자기를 섬기고 살지 ก็เลยปฏิบัติตัวเองครับ 하나님을 마음으로 섬기는 사람들이 거의 없습니다. เลยแทบไม่มีใครเลยที่ปฏิบัติพระเจ้าด้วยใจครับ 말로는 하나님을 섬기는 것처럼 말하지만 ถึงแม้ว่าจะพูดครับเหมือนว่าตัวเองปฏิบัติพระเจ้า 마음에서는 하나님을 섬긴 적이 없습니다. แต่จริงๆแล้วในใจเนี่ยไม่เคยปฏิบัติพระเจ้าเลย 많은 사람들이 자기를 정확히 보지 못하기 때문에 เพราะว่าคนมากมายครับไม่ได้เห็นตัวเองอย่างชัดเจน 하나님을 섬기는 것 같은데 เหมือนว่ากำลังปฏิบัติพระเจ้าอยู่ 자기를 섬기고 있고 แต่จริงๆแล้วปฏิบัติตัวเองครับ 하나님을 섬기는 것 같은데 เหมือนว่าปฏิบัติพระเจ้า 우상을 섬기고 있습니다. แต่ว่ากำลังปฏิบัติรูปเคารพครับ 그게 정확히 자기의 모습을 본 적이 있다면 ถ้าเกิดว่าเคยเห็นตัวเองอย่างแท้จริง 자기를 정확히 버릴 것입니다. ก็จะทิ้งตัวเองอย่างชัดเจนเช่น 저는 กันค 오늘 รับ 이 말씀을 왜 지금 출애기 2장을 읽었느냐면 ทำไมวันนี้ผมถึงอ่านในพระคัมภีร์อพยพบทที่สอง 모세 엄마는 모세를 낳고 ตอนที่แม่ของโมเสสได้คลอดโมเสสออกมา 모세가 그렇게 사랑스러웠을 거예요. เขาก็จะรักโมเสสมาก 얼마나 예쁩니까? จะสวยงามน่ารักขนาดไหนครับ 모세 아들을 보고 있으면 행복한 거예요. ก็คือแค่มองลูกชายโมเสสเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขแล้ว 근데 이 아이가 크면 클수록 엄마에게 기쁨을 주는 게 아니고 두려움을 주는 거예요. แต่ว่ายิ่งเด็กคนนี้ยิ่งเติบโตมากแค่ไหนไม่ได้ให้ความยินดีกับแม่แต่ว่าให้ความกลัวครับ 야, 네가 나에게 기쁨을 줄 줄 알았는데 ฉันคิดว่าเธอจะให้ความสุขกับฉัน 나에게 두려움만 주잖아. แต่ว่าเธอให้แต่ความกลัว 참고 참았어요. เขาก็พยายามอดทนแล้วอดทนอีก 어떻게 엄마가 아들을 버리냐? แม่จะทิ้งลูกยังไงครับ 내가 죽으면 죽지. 내가 너를 못 버리겠다. ต่อให้ฉันต้องตายก็ตายฉันทิ้งเธอไม่ได้หรอก 모세 엄마가 그런 생각을 버리지 못하고 3개월 동안 깊은 두려움과 고통, 혼돈 속에 살았습니다. แม่ของโมเสสไม่สามารถจะทิ้งความคิดนั้นได้ ตลอด3 เดือนก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความทุกข์ทรมานแล้วก็ 근데 ความสับสน 3개월이 됐을 때 แต่ตอนที่ผ่านมา3 เดือนครับ 더 이상 숨길 수 없어가지고 เพราะว่าไม่สามารถจะซ่อนต่อไปได้อีกแล้ว 그 아들을 강가에 버리고 집으로 돌아올 때 ตอนที่ต้องเอาลูกชายไปทิ้งที่แม่น้ำแล้วตอนที่กลับบ้าน 자신이 그렇게 미웠을 거예요. เขาก็คงจะเกลียดชังตัวเอง 내가 มาก 무슨 엄마야. ฉันเป็นแม่ภาษาอะไร 내가 살기 위해서 아들을 버리는 거야. ฉันเนี่ยทิ้งลูกเพื่อให้ตัวเองรอด 하나님, 내가 인간이라고 말할 수가 없습니다. พระเจ้าฉันไม่สามารถจะเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์ได้เล 내가 ย 짐승보다도 더 더럽습니다. ฉันสกปรกยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน 모세 엄마는 그 자기 아들을 버리고 집으로 돌아와서 ตอนที่โมเสสได้ตอนที่แม่ของโมเสสได้ทิ้งโมเสสไปแล้วก็ตอนกลับบ้าน 밤새도록 잠을 잘 수 없었을 것 같아요. เขาคงไม่สามารถจะนอนหลับได้ทั้งคืนครับ 야, 내가 만약에 하나님 앞에 쓴다면 ถ้าเกิดว่าฉันไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 내가 어떤 사람이야? ฉันเป็นคนแบบไหน 네가 아들을 너 살기 위해서 아들을 버린 살인마 아니야? เธอเป็นฆาตกรที่ทิ้งลูกเพื่อให้ตัวเองรอดไม่ใช่เหรอ 너 당연히 지옥에 가야지. เธอเนี่ยได้แต่ต้องลงนรก 나 같은 사람이 지옥에 안 간다면 누가 지옥에 가겠나? คนอย่างฉันไม่ลงนรกแล้วใครจะลงนรก 모세 엄마는 그렇게 아들을 버리고 집으로 돌아왔을 때 ตอนที่แม่ของโมเสสได้ทิ้งลูกแล้วกลับมาที่บ้าน 진짜 마음의 두려움과 혼돈과 고통이 마음에 가득했을 것입니다. ในใจของเขาครับคงจะเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานความกลัวและความสับสน 나같이 더러운 엄마가 어디가 있나? มีคุณแม่คนไหนที่สกปรกเท่าฉันอีก 나는 언제 엄마라고 말할
말할 수도 없다. ฉันไม่สามารถจะเรียกตัวเองว่าเป็นแม่ได้เลย 나는 엄마가 아니고 살인마지. ฉันไม่ใช่แม่แต่ฉันเป็นฆาตกร 자기가 수없이 그렇게 자기를 이름을 바꿔서 불러보는 거라. ตัวเขาเองก็คงเปลี่ยนชื่อตัวเองแล้วก็เรียก 그래, แบบ 나는 นั้น 이제 엄마가 아니야. ฉันไม่ใช่แม่ 나는 แล้ว 살인마야. ฉันเป็นฆาตกร 그래, 나는 엄마가 아니야. ใช่ฉันไม่ใช่แม่ 난 살인마야. ฉันเป็นฆาตกร 그렇게 자기를 한번 하나님 앞에 세워 보는 거예요. เขาก็คงเอาตัวของเขาเองเนี่ยไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าแบบนั้นครับ 자, 저는 오늘 자 이렇게 지금까지 얘기하는 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมพูดจนถึงตอนนี้ครับ 모세 엄마는 모세를 버렸다기보다도 การที่แม่ของโมเสสทิ้งโมเสสเนี่ยมากกว่าจะพูดแบบนั้น 더러운 자기를 버릴 수 있는 계기가 되는 거예요. จริงๆแล้วเป็นโอกาสที่เขาจะสามารถทิ้งตัวเองที่สกปรกได้ 여러분은 여러분을 버린 적이 있습니까? ทุกท่านเคยทิ้งตัวเองไหมครับ 언제 여러분을 버리겠습니까? จะทิ้งตัวเราเมื่อไหร่ครับ 여러분이 깨끗하고 옳은 사람이라면 버리는 거, 버림 당하는 것 자체가 무척 싫겠죠. ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ถูกต้องแล้วก็สะอาดเนี่ยแล้วต้องถูกทิ้งเนี่ยก็คงไม่ชอบ 여러분 만약에 애인이 여러분을 버리면 그게 슬퍼가지고 자살하고 죽고 싶죠. ถ้าเกิดว่าแฟนทิ้งเนี่ยก็เสียใจอยากจะฆ่าตัวตาย 왜요? ทำไมครับ 자기를 깨끗한 사람으로 보니까 그렇지. เพราะว่ามองว่าตัวเองเป็นคนที่สะอาดครับ 진짜 자기가 더러운 사람이라면 แต่ถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นคนที่สกปรก 그걸 인정한다면 และยอมรับ 버림받아도 이제 할 말 없는 사람이 되겠죠. ก็จะกลายเป็นคนที่ต่อให้ถูกทิ้งก็ไม่มีอะไรจะต้องพูดแล้ว 그러면 그 사람 마음 깊숙한 곳에 ในใจลึกๆของคนคนนั้นครับ 어떤 마음이 일어나겠습니까? จะมีใจแบบไหนเกิดขึ้นครับ 하나님, 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉัน 불쌍히 여김을 받고 싶은 마음이 마음 깊숙한 곳에 일어납니다. ก็จะมีใจที่อยากจะได้รับความเมตตาเกิดขึ้นในใจลึกๆของเขาครับ 종종 제가 이렇게 형제자매들을 이렇게 책망을 해보면 อย่างเวลาที่ผมเนี่ยตักเตือนพวกพี่น้องสมาชิก 변명을 많이 하는 사람이 많아요. ก็จะมีคนที่แก้ตัวเยอะครับ 그렇게 책망하면 ถ้าเกิดว่าตักเตือน 다시 안 와요. ก็จะไม่มาหาผมอีก 왜 그런 줄 압니까? รู้ไหมครับว่าทำไม 자기를 사랑하죠. เพราะว่ารักตัวเอง 아직도 자기가 보배죠. ตัวเองก็ยังเป็นอัญมณีอยู่ 자기가 귀한 사람이니까 เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่มีค่า 버림받기 싫은 거죠. ก็ไม่อยากจะถูกทิ้งครับ 근데 모세 엄마는 แต่ว่าแม่ของโมเสส 자기 아들을 버렸으니까 เพราะว่าเขาทิ้งลูกชายตัวเอง 자기가 버림받아도 마땅한 사람이라고 분명히 그 자신의 모습을 봤죠. ได้เห็นตัวเองอย่างชัดเจนครับว่าถึงแม้ว่าจะถูกทิ้งก็คงสมควรแล้ว 그러면서 모세 엄마의 마음에 어떤 마음이 일어났겠습니까? ในใจของคุณแม่ของโมเสสจะมีใจแบบไหนครับ 하나님, 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 진짜 바디메오가 예수님이 그냥 여리고를 지나가 버리려고 할 때 อย่างตอนที่พระเยซูกำลังจะผ่านเมืองเยริโคตอนนั้นเองที่บาทิเมอัส 큰 소리로 예수님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเยซูได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그때 막 주위 사람들이 뭐라고 합니까? ตอนนั้นคนรอบข้างบอกว่าครับ 네가 소경인데 뭐 예수님을 어떻게 봤다고 다윗의 자손 예수라고 그래? เธอเป็นคนตาบอดเธอจะมาพูดได้ยังไงว่าเธอเห็น พระเยซูบอกว่าเป็นบุตรดาวิดอะไร 나사렛 예수라고 그랬잖아. บอกว่าเป็นเยซูชาวนาซาเรตไง 뭐 나사렛에서 무슨 선한 것이 나오겠어? แล้วจากนาซาเรตเนี่ยจะมีอะไรออกมาได้เหรอ 저 예수가 무슨 네 눈을 떠주게 하겠나? เยซูอะไรนั่นจะทำให้เธอลืมตาได้เหรอ 나사렛에서 무슨 선한 사람, 능력 있는 사람이 나오겠어? จากนาซาเรตเนี่ยจะมีคนที่มีความสามารถมีคนที่ดีอะไรออกมาได้เหรอ 큰 소리 불쌍히 여겨달라는 소리 한 번만 더 하면 너 내가 죽여버리겠어. ถ้าแกพูดอีกทีนะว่าขอให้เมตตาเนี่ยฉันจะฆ่าแกทิ้ง 그렇게 죽인다 해도 ต่อให้ขู่ว่าจะฆ่า 나는 저 예수님을 만나지 못하면 แต่ถ้าฉันไม่ได้เจอกับพระเยซู 영원히 멸망을 당합니다. ฉันก็จะเจอกับความพินาศนิรันดร์
예수님, 다윗의 자손 예수님, 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเยซูพระเยซูบุตรดาวิดได้โปรดเมตตาฉันด้วย 막 목이 터지도록 예수님을 향해서 소리를 쳤습니다. ก็ได้ตะโกนจนคอแทบแตกเลยครับให้พระเยซู 그때 예수님은 발걸음을 멈췄습니다. ตอนนั้นเองที่พระเยซูก็หยุดเดินครับ 그냥 지나갔다면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูผ่านไป 영원한 소경이 될 텐데 ก็คงจะเป็นคนตาบอด 영원한 멸망을 받을 수밖에 없을 텐데 ก็คงจะได้รับความพินาศชั่วนิรันดร์ 예수님이 발걸음을 멈추는 순간 แต่ตอนที่พระเยซูหยุดครับ 바디메오는 불쌍히 여김을 받을 수 있었던 거예요. ทำให้บาติเมอัสได้รับความเมตตาครับ 예수님은 무슨 소리를 들었습니까? ตอนนั้นพระเยซูได้ยินอะไรครับ 다윗의 자손이여 나를 불쌍히 여겨주세요. บุตรพระเยซูบุตรดาวิดได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그 소리가 예수님 귀에 들렸어요. เสียงนั้นเองที่ได้ยินถึงหูของพระเยซู 그 소리를 듣고 예수님이 발걸음을 멈췄습니다. ตอนนี้พระเยซูได้ยินเสียงนี้ พระองค์ก็เลยหยุดเดินครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 여러분 마음 깊숙한 곳에 하나님을 향해서 나를 불쌍히 여겨달라고 소리친 적이 있습니까? เช่นเดียวกันครับจากในใจลึกๆของทุกท่าน เคยตะโกนว่าพระเจ้าช่วยเมตตาฉันด้วยจากใจไหมครับ 그 소리를 들으시고 하나님이 여러분을 향한 심판을 멈출 수도 있습니다. ถ้าเกิดว่าพระเจ้าได้ยินเสียงนี้ พระเจ้าก็สามารถหยุดการพิพากษาที่จะมุ่งตรงสู่ทุกท่านได้ 근데 대부분의 사람들은 자기를 변명하고 자기가 자기를 높임 받으려고 하는 마음이 강하기 때문에 แต่คนมากมายครับ เพราะว่ามีจิตใจที่อยากจะแก้ตัวแล้วก็อยากที่จะยกย่องตัวเองขึ้นสูง 그 사람에게는 계속 재앙이 올 것입니다. สำหรับคนนั้นเองก็จะมีแต่ภัยพิบัติ 제가 오늘 왜 이 말씀을 시작했느냐면 ทำไมวันนี้ผมถึงเริ่มพระคำนี้ครับ 제가 오늘 아침에 일찍 일어나고 성경을 읽는데 วันนี้ตอนเช้าครับ ผมรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็อ่านพระค 이 말이 이해가 안 가 깜짝 놀랐어요. ำผมมีคำหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่เข้าใจครับ 시편 107편인데요. ในสดุดีบทที่ 33절 34절을 읽겠어요. 107จะขออ่านในข้อที่33และ34นะครับพระองค์ทรงเปลี่ยนแม่น้ำให้เป็นถิ่นทุรกันดารน้ำพุให้เป็นดินแห้งผากแผ่นดินที่มีผลดกให้เป็นที่ร้างเปล่าและเค็มเพราะเหตุความโหดร้ายของชาวเมือง 아니 정상이라면 자 광야가 변해가지고 강이 돼야 되는데 จริงๆแล้วตามปกติครับจากถิ่นทุรกันดารเนี่ยจะต้องเป็นแม่น้ำ 그래야 복받은 사람인데 ก็คือจะเป็นคนที่ได้รับพระพร 근데 여기는 뭐라고 그랬어요? แต่ในนี้ได้เขียนไว้ว่าอะไรครับ 강이 변해서 광야가 된대. พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนแม่น้ำให้เป็นถิ่นทุรกันดารครับ 샘물이 있는 땅이 마른 땅이 된대요. น้ำพุเนี่ยดินที่มีน้ำพุกลายเป็นดินที่แห้งผาก 여러분이 살고 있는 곳이 샘물이 가득한데 อย่างสถานที่ที่ทุกคนอาศัยอยู่เนี่ยมีน้ำพุเต็มไปหมด 근데 그 땅이 마른 땅이 된다면 แต่ถ้าเกิดว่าที่นั่นกลายเป็นดินแห้งผาก 얼마나 두렵겠어요. จะกลัวขนาดไหนครับ 여러분이 살고 있는 그 강인데 ที่ทุกท่านอาศัยอยู่มีแม่น้ำ 근데 강이 다 말라가지고 강물이 말라가지고 แต่ว่าวันหนึ่งน้ำในแม่น้ำแห้งไปทั้งหมดเลย 그 강이 광야로 변한다면 แล้วได้เปลี่ยนเป็นถิ่นทุรกันดาร 얼마나 두렵겠어요. จะกลัวขนาดไหนครับ 여러분이 살고 있는 곳이 풍요로운 곳에 살고 있는데 สถานที่ที่ทุกท่านอยู่เนี่ยเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ 그게 기근이 와가지고 광야처럼 변해봐요. แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดความแห้งแล้งแล้วกลายเป็นถิ่นทุรกันดารไป 얼마나 두려운 일이냐. จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวขนาดไหนครับ 자 여기 33절하고 4절은 뭐예요? ในข้อที่33และข้อที่34คืออะไรครับ 그렇게 강물이 변해가지고 광야가 된다네요. แม่น้ำให้เปลี่ยนเป็นถิ่นทุรกันดาร 34절에는 옥토 아주 좋은 땅이 염토가 된다는 건 뭐예요? 연밭이 된다는 것은 แผ่นดินในข้อที่34ครับบอกว่าแผ่นดินที่มีผลดกเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นที่ล้างเปล่าและเค็ม 이게 뭐라고 했어요? ล้างเปล่าและเค็ม 아니요 그 전에
ผลดก 혼독이 뭐예요? ผลดกคืออะไรครับ 아주 기름진 땅을 얘기하는 거예요. หมายความว่าเป็นที่ดินที่มันอุดมสมบูรณ์มาก 농사를 지면 막 열매가 막 100배, 막 20배, 아니 30배, 60배, 100배 막 그렇게 많은 열매를 맺을 수 있는 좋은 땅이 เป็นที่ดินที่ดีมากครับ ถ้าเกิดว่าปลูกอะไรไปก็สามารถออกผลได้30 40 หรือว่า100 เท่าออกมา 근데 그게 연밭으로 됐다는 것은 แต่การที่เปลี่ยนเป็นที่ดินร้างเปล่า 낭플라워자 소금이 있는 땅 กลายเป็นดินเค็มครับ 거기다가 뭘 심어놓으면 다 죽어요. ก็คือเวลาที่ไปปลูกอะไรที่นั่นก็ตายทั้งหมด 여러분의 마음이 จิตใจของทุกท่าน 옥토가 돼야 되는데 จริงๆแล้วจะต้องเป็นดินที่ดี 연밭이 된다면 แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นดินเค็ม 여러분 마음속에 하나님 말씀을 심으면 말씀이 자라나야 되는데 ในจิตใจของทุกท่านถ้าเกิดว่าปลูกพระคำของพระเจ้าเข้าไปพระคำจะต้องเติบโต 말씀이 들어가면 다 죽어버리는 거라. แต่ว่ากลายเป็นว่าพระคำเข้าไปในใจแล้วตายทั้งหมด 이거 얼마나 무서운 거예요. เป็นเรื่องที่น่ากลัวขนาดไหนครับ 종종 제가 사람들하고 이렇게 말씀을 전해보면 อย่างเวลาผมสอนพระคำกับผู้คน 저 사람 마음은 연밭이에요. จิตใจของคนคนนั้นเนี่ยเหมือนดินเค็ม 말씀이 들어가면 다 죽어버리는 거라. เพราะว่าเวลามีพระคำเข้าไปอะไรก็ตายทั้งหมด 어떤 사람들은 왜 이렇게 됩니까? ทำไมบางคนทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ครับ 자, 여기 34절에는 뭐라고 기록됐느냐면 ในข้อที่ 34 ได้บันทึกไว้ว่ายังไงครับ 거민의 악을 인하여 그랬어요. เพราะเหตุความโหดร้ายของชาวเมืองครับ 이게 이 태국말을 정확히 이게 이렇게 해석이 잘 안 되는데 จริงๆแล้วภาษาไทยจะอธิบายได้อย่างไม่ค่อยชัดเจนนะคะ 사람이 많은 것 때문에 사람을 의지하는 마음이 있기 때문에 사람이 악하게 된다는 거예요. หมายความว่าเพราะว่าคนเยอะเพราะว่ามีใจที่พึ่งพาในคนเยอะเลยกลายเป็นความชั่วร้าย 그게 ครับ 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ 돈 좀 있다고, มีเงินสักหน่อย 좀 능력 좀 있다고 จะบอกว่ามีความสามารถ 그것 믿고 เชื่อในสิ่งนี้ 말씀이 안 들어가는 거라. ทำให้พระคำไม่สามารถเข้าไปได้ 그게 얼마나 더럽고 악한지 무서운지를 사람들은 모르는 거라요. ผู้คนไม่รู้ครับว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกชั่วร้ายและน่ากลัวแค่ไหน 그게 악인지도 몰라요. ไม่รู้ว่าเนี่ยคือคนชั่วร้าย 그런 사람은 말씀이 들어가면 말씀이 다 죽어버리는 거예요. สำหรับคนแบบนี้ครับพระคำเข้าไปพระคำก็ตายหมด 그게 얼마나 두려운 일입니까? เป็นเรื่องที่น่ากลัวขนาดไหนครับ 여러분이 좀 돈 좀 번다고 ทุกท่านจะบอกว่าท่านหาเงินได้ 좋은 집에 좀 산다고 หรือว่ามีบ้านที่ดีสักหน่อย 얼굴이 좀 예쁘다고 หรือว่าหน้าตาสวย 좀 능력이 있다고 หรือมีความสามารถ 그것 믿고 เชื่อในสิ่งนี้ 말씀을 마음으로 안 듣는 거라. ก็เลยจะไม่ฟังพระคำด้วยใจครับ 말씀을 다 버리고 ทิ้งพระคำทั้งหมด 자기밖에 없는 거예요. แล้วก็มีเพียงแค่ตัวเอง 그 사람은 세월이 지나고 나보면요. สำหรับคนแบบนี้ครับเมื่อเวลาผ่านไป 옥토가 변해가지고 연밭이 되어 버리는 거입니다. ดินที่ดีก็จะเปลี่ยนเป็นดินเค็มครับ 여러분이 이렇게 된다면 ถ้าเกิดว่าทุกท่านกลายเป็นแบบนี้ 얼마나 불행한 사람이겠습니까? จะเป็นคนที่โชคร้ายขนาดไหนครับ 여러분 이렇게 여러분 하나님의 말씀을 자주 들을 수 있는 거 การที่ทุกท่านครับได้ฟังพระคำบ่อย 여러분 큰 복인데요. ๆ เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มาก 근데 이 말씀을 그냥 쓰레기처럼 여기고 말씀을 쉽게 버립니다. ๆ แต่ว่าทุกท่านก็คิดเป็นแค่เหมือนกับขยะแล้วก็ทิ้งพระคำง่าย 그리고 자기만 섬기고 세상을 삽니다. ๆ แล้วก็ปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองแล้วใช้ชีวิต 그게 얼마나 더럽고 악한지를 사람들은 모릅니다. ผู้คนไม่รู้ค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายขนาดไหน
뭐 사람을 꼭 죽여서 악한 게 아니고 ไม่ใช่ว่าเราจะต้องฆ่าคนครับถึงชั่วร้าย 내가 내 능력을 믿고 살고 การที่เราเชื่อในความสามารถของเรา 자랑하고 교만하고 โอ้อวดแล้วก็เย่อหยิ่ง 그 마음을 버리지 않는다면 ถ้าเราไม่ทิ้งจิตใจนี้ 옥토가 변해가지고 연밭이 될 것입니다. ดินที่ดีจะเปลี่ยนเป็นดินที่เค็มครับ 진짜 불행한 사람이죠. จะกลายเป็นคนที่โชคร้ายมาก 대부분의 사람들이 자기를 믿는 마음을 갖고 살기 때문에 คนส่วนมากครับก็จะมีจิตใจที่เชื่อในตัวเองแล้วใช้ชีวิต 진짜 좋은 기회를 하나님이 주셨는데 ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะให้โอกาสที่ดี 그 기회를 다 버리고 ก็จะทิ้งโอกาสเหล่านั้น 육체의 쾌락만을 위해 살고 แล้วก็จะใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนัง 자기를 섬기고 살면 และถ้าปฏิบัติตัวเองแล้วใช้ชีวิต 그 옥토가 변해서 연밭이 될 것입니다. ดินที่ดีเหล่านั้นจะเปลี่ยนเป็นดินที่เค็มครับ 진짜 여러분이 좋은 땅에 말씀을 심고 말씀이 자라서 많은 열매를 맺을 수 있는 좋은 땅을 하나님 여러분에게 주었는데 พระเจ้าได้ให้แผ่นดินที่ดีครับที่สามารถปลูกเมล็ดอะไรลงไป แล้วก็มีต้นไม้เติบโตแล้วได้รับผลครับ 그 기회를 다 버리고 แต่ว่าทุกท่านทิ้งโอกาสเหล่านั้น 여전히 자기를 섬기고 우상을 섬기고 자기를 높이고 산다면 ก็ยังคงปฏิบัติตัวเองปฏิบัติรูปเคารพแล้วก็พยายามยกตัวเองขึ้นสูง 여러분이 죽음 앞에 섰을 때 ตอนที่ทุกท่านยืนอยู่ต่อหน้าความตาย 아무런 열매가 없을 것입니다. ก็จะไม่มีผลผลิตอะไรเลยครับ 그때 여러분은 무척 두려울 겁니다. ตอนนั้นทุกท่านจะกลัวครับ 이 세상에 좀 육신의 편한 것을 누리고 살 수는 있겠지만 บนโลกใบนี้ครับทุกท่านอาจจะได้ใช้ชีวิตที่มันสบายเนื้อหนังบ้าง 여러분이 구원을 받은 지 10년이 지났다, 20년이 지났는데 แต่หลังจากที่ได้รับการชำระบาป10 ปีหรือ20 ปี 여러분을 통해서 구원받은 사람이 한 명도 없다면 และถ้าเกิดว่าไม่มีใครได้รับการชำระบาปผ่านตัว 뭐 เราเล 지금은 ย 편할지 몰라도 ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะสบาย 하나님 앞에 쓴다면 แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่ไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 무척 부끄러울 거예요. ก็จะรู้สึกอายมาก 여러분 이렇게 젊은 때 또 많은 시간을 복음을 위해 살 수 있는 시간을 하나님이 주셨습니다. พระเจ้าได้ให้เวลาครับตอนที่ยังหนุ่มสาวนี้เพื่อที่จะใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 그러나 여러분들이 이런 기회를 여러분의 육신의 쾌락을 위해서 여러분을 섬기고 살다가 보면 แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โอกาสนี้ใช้ชีวิตในการปฏิบัติตัวเองเพื่อความสบายของเนื้อหนัง 진짜 이 34절처럼 된다면 และถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนในข้อที่34นี้ 두려운 거예요. เป็นเรื่องที่น่ากลัวครับ 모세 엄마는 3개월 동안 자기 아들을 사랑했는데 แม่ของโมเสสครับรักลูกชายของเขาตลอด3 เดือน 그게 자기에게 큰 고통이었어요. เป็นสิ่งที่เขาทุกข์ทรมานมาก 그러면서 아들을 강가에 버리고 오면서 แล้วตอนที่เขาทิ้งลูกชายที่แม่น้ำแล้วกลับมา 자기 모습을 정확히 본 거죠. ได้เห็นตัวเองอย่างชัดเจน 내가 살기 위해서 아들을 버리는 거야. ฉันเนี่ยทิ้งลูกชายเพื่อให้ตัวเองรอดเหรอ 나같이 더러운 사람이 어디가 있어? จะมีใครสกปรกเหมือนฉัน 아니 อีก 당연히 버려질 수밖에 없어 나도. ฉันเองก็เช่นเดียวกันได้แต่จะต้องถูกทิ้ง 가장 더러운 자신의 모습을 봤어요. ได้เห็นตัวเองที่สกปรกมากๆครับ 자, 어떤 사람이 자신의 모습을 볼 수 있겠습니까? คนแบบไหนครับถึงจะเห็นตัวเองครับ 자기를 버려본 적이 있어야 돼요. จะต้องเคยที่ทิ้งตัวเอง 자기 악한 것을 본 적이 있어야 จะต้องเคยเห็นสิ่งชั่วร้ายของตัวเอง 자기를 버리죠. ถึงจะทิ้งตัว 근데 เองได้ 자기를 아름답게 보는데 ถ้าเกิดว่ามองว่าตัวเองสวยงาม 어떻게 버립니까? จะทิ้งยังไงครับ 그런 사람은 자기를 섬기고 사는 거지. คนนั้นก็จะปฏิบัติตัวเองครับ 자기가 얼만큼 더럽고 악한 적을 사람인 것을 한 번도 본 적이 없다면 ถ้าเกิดว่าไม่เคยเห็นว่าตัวเองสกปรกและชั่วร้ายขนาดไหน 자기를 버릴 수 없습니다. จะไม่สามารถทิ้งตัวเองได้ครับ 모세 엄마는 모세를 버린 게 아니고 แม่ของโมเสสไม่ได้ไปทิ้งโมเสสครับ 가장 더럽고 악한 자기를 정확히 보면서 자기가 버려지는 거예요.
ได้เห็นตัวเองที่สกปรกและชั่วร้ายอย่างชัดเจนแล้วก็ได้ทิ้งตัวเองครับ 자, 그런 자신의 모습이 보이면서 어떤 마음이 형성이 됐겠어요? ตอนที่ได้เห็นตัวเองที่ชั่วร้ายแบบนั้นมีจิตใจแบบไหนเกิดขึ้นครับ 하나님, 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 자, 여기 중요한 게 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญนะครับ 35절에 ในข้อที่ 35 ครับ 광야를 변화에 못이 되게 하고 마른 땅을 샘물이 되게 하리라. พระองค์ทรงเปลี่ยนถิ่นทุรกันดารให้เป็นสระน้ำแผ่นดินแห้งผากให้เป็นน้ำพุ 34절하고 35절은 반대예요. คือข้อที่ 34 และ 35 มันตรงข้ามกันครับ 34절은 어떤 사람에게 이런 일이 일어난다고요? สำหรับข้อที่ 34 เนี่ยสำหรับคนแบบไหนครับจะเกิดเรื่องแบบนี้ 자기를 사랑하는 사람, คนที่รักตัวเอง 자기를 섬기는 사람. คนที่ปฏิบัติตัวเอง 이런 사람에게는 34절의 일이 일어납니다. สำหรับคนแบบนี้เนี่ยจะเกิดแบบข้อที่ 34 กับเขาครับ 35절에 이런 복은 어떤 사람에게 임합니까? แต่สำหรับข้อที่ 35 เนี่ยจะคนที่จะได้รับพระพรแบบนี้คือคนแบบไหน 자기 나만큼 더러운 사람이 어디가 있나? จะมีใครที่สกปรกเหมือนฉันอีก 나는 버려져도 할 말이 없습니다. ต่อให้ถูกทิ้งฉันก็ไม่มีอะไรจะพูด 하나님, 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดสงสารเมตตาฉันด้วย 자, 그 사람 마음에는 ในใจของคนคนนั้นครับ 하나님의 말씀이 굶주려 있어요. เขาเนี่ยก็จะหิวโหยพระคำของพระเจ้า 36절에 그런 말이 있어요. ในข้อที่ 36 ได้เขียนเอาไว้ 줄인 ครับ 자로 거기 거하게 하리라. และพระองค์ทรงให้คนหิวโหยอาศัยที่นั่น 어떤 사람이 그 광야가 변화하여 못이 된 그곳에 살 수 있습니까? คนแบบไหนครับที่จะสามารถอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ได้เปลี่ยนเป็นสระน้ำ 마른 땅이 샘물이 된 그곳에 어떤 사람이 삽니까? ในแผ่นดินที่แห้งผากและได้เปลี่ยนเป็นน้ำพุคนแบบไหนครับที่จะอาศัยอยู่ที่นั่น 영혼이 줄여 있는 사람. คนที่จิตวิญญาณของเขาหิวโหย 그 사람이 거기에 살 수 있도록 하나님이 하시겠다는 거죠. พระเจ้าจะให้คนคนนั้นสามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้ครับ 그런 사람에게 하나님이 그런 기적을 보여주겠다는 거죠. พระเจ้าก็จะให้สิ่งมหัศจรรย์นี้กับคนคนนั้น 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 41절에 보면 ถ้าเกิดว่าดูในข้อที่ข้อที่ 41 ครับ แต่พระองค์ทรงยกคนขัดสนขึ้นจากความทุกข์ยากและก็ทำให้ตระกูลของเขามากอย่างฝูงแพะแกะ 궁핍한 자를 하나님이 높여주겠다는 거예요. พระองค์ทรงยกคนขัดสนขึ้นมา 궁핍한 자. คนขัดสนครับ 그게 굶주려 죽어가고 있는 사람. คนที่อดอยากจนแทบจะ 내 ตาย 영혼이 굶주려 죽어가고 있습니다. คนที่จิตวิญญาณของเขาอดอยากจ 나를 นจะตาย 불쌍히 여겨주세요. ได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그런 사람을 하나님이 높여주겠대요. พระเจ้าเนี่ยจะยกคนนั้นขึ้นสูง 그 사람은 양무리를 많게 하나님이 해주겠다는 거예요. พระเจ้าจะทำให้เขามีฝูงแพะแกะมากมายครับ 우리가 굶주려 있습니까? ตอนเราเนี่ยขัดสนอยู่หรือเปล่าครับ 많은 사람들은 그냥 육체적으로 풍요로운 그곳에 머물러 살려고 하지. คนมากมายครับก็แค่อยากจะอยู่ในสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์อยากอยู่แค่นั้น 굶주려 있는 자신의 모습을 정확히 보고 ถ้าเกิดว่าเห็นตัวเองที่อดอยากหิวโหยอยู่อย่างชัดเจน 하나님을 찾아가는 사람이 거의 없는 거예요. แล้วได้ไปหาพระเจ้าเนี่ยแทบจะไม่มีคนแบบนี้เลยครับ 그런 궁핍한 사람이 있다면 하나님이 그를 높이 세워주고 ถ้าเกิดว่ามีคนที่ขัดสนหิวโหยพระเจ้าก็จะยกเขา 그 ขึ้นสู 사람이 ง 광야에서 산다면 และถ้าคนคนนั้นอาศัยอยู่ในถิ่นทุร 그 กันดาร 사람을 연못에 살게 하겠다는 거죠. ก็จะให้ไปอาศัยอยู่ที่สระน้ำ 자, 저는 이제 이 출애굽기 2장을 읽으면서 ตอนที่ผมอ่านในในอพยพบทที่2 진짜 모세 엄마가 모세를 버리고 난 후에 หลังจากที่แม่ของโมเสสได้ทิ้งโมเสสไป 자기가 얼마나 더럽고 악한 자신의 모습을 봤어요. เขาได้เห็นว่าตัวเองเนี่ยสกปรกและชั่วร้ายมากแค่ไหน
얼마나 이기적인 자기의 모습을 봤어요. และได้เห็นว่าตัวเองเห็นแก่ตัวมากแค่ไหน 자기가 얼마나 더러운 자신의 모습을 봤어요. ได้เห็นว่าตัวเองสกปรกมากแค่ไหนครับ 그 사람에게 하나님은 은혜를 베푸는 거라. สำหรับคนนี้เองพระเจ้าก็จะให้พระคุณครับ 자, 모세 엄마가 자기 모세를 버리고 난 후에 แม่ของโมเสสหลังจากทิ้งโมเสสไปแล้ว 집에 가서 밤새도록 울었을 거예요. ตอนนี้กลับบ้านไปเนี่ยตลอดคืนก็คงจะร้องไห้ครับ 근데 그때 마침 แต่ตอนนั้นเอง 바로의 공주가 องค์หญิงของฟาโรห์ครับ 목욕하러 ก็ 왔다가 ได้มาอาบน้ำ 애가 울고 있는 갈 상자를 본 거예요. ได้ไปเห็นตะกร้าสารต้นกกที่มีเด็กร้องไห้อยู่ 야, 만약에 그 시간에 목욕을 하지 않고 그냥 계속 떠내려갔다면 바다로 가서 그냥 죽었겠죠. ถ้าเกิดว่าองค์หญิงไม่ได้มาอาบน้ำครับ แล้วถ้าตะกร้านั้นไหลผ่านไปสุดท้ายก็ลงทะเลไปแล้วก็ตาย 어떻게 그 시간을 맞췄습니까? ตอนนั้นมันจะมากันตรงเวลาได้ยังไงครับ 바로의 공주가 그 시간에 목욕하러 왔잖아요. องค์หญิงของฟาโรห์ได้มาอาบน้ำในเวลานั้น 그래서 바로의 공주가 모세를 거기서 건져준 거라. องค์หญิงเองก็ได้ช่วยโมเสสออกมาจากน้ 그래서 모세라는 말은 ำทำให้ชื่อโมเสสครับ 무슨 뜻이냐면 แปลว่า 건져냈다. ได้ฉุดขึ้นมา 물에서 건져냈다. ได้ช่วยขึ้นมาจากน้ 죽음에서 건져냈다. ำได้ช่วยออกมาจากความตาย 어둠에서 건져냈다. ได้ช่วยออกมาจากความมืด 공주가 건져내 준 것처럼 เหมือนกับที่องค์หญิงเป็นคนช่วย 어떤 사람을 건져줍니까? ช่วยคนแบบไหนครับ 내가 죄 속에 빠져가지고 ฉันเนี่ยได้จมลงไปในความบา 버려둘 ป 수밖에 없습니다. ได้แต่จะต้องถูกทิ้ง 나를 불쌍히 여겨주세요. ได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그런 마음으로 하나님을 부르면 ถ้าเกิดว่าเรียกร้องหาพระเจ้าด้วยใจ 하나님이 แบบ 우리를 นี้ 거기서 건져주십니다. พระเจ้าก็จะช่วยเราออกจากตรงนั้น 그때 그런 기적이 일어나는 거예요. ตอนนั้นเองที่จะเกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้น 그때 하나님의 말씀이 내 마음에 들어오는 거예요. ตอนนั้นเองที่พระคำจะเข้ามาในใจของเรา 내 인생에서 하나님의 말씀이 내 마음에 들어와서 ในชีวิตของฉันเนี่ยพระคำได้เข้ามาในใจ 나를 정확히 볼 수 있는 눈을 띄워줬다. และได้เปิดตาให้สามารถเห็นตัวเองอย่างชัดเจน 그건 진짜 나에게 가장 큰 행운이었다. เป็นความโชคดีอย่างยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของฉัน 모세 엄마도 แม่ของโมเสสเอง 자기가 얼마나 더럽고 악한 자신의 모습을 정확히 보고 ได้เห็นว่าตัวเองสกปรกและชั่วร้ายมากแค่ไหน 하나님의 긍휼 앞에 갔습니다. แล้วได้ไปหาความเมตตาจากพระเจ้า 그리고 하나님께 울부짖었습니다. แล้วก็ได้ไปร้องต่อหน้าพระเจ้า 하나님, 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그 마음을 가지고 하나님께 나갔을 때 ตอนที่มีจิตใจนี้แล้วออกไปหาพ 그 ระเจ้า 광야가 샘물이 되게 된 거예요. ถิ่นทุรกันดารนั้นได้เปลี่ยนเป็นน้ำพุครับ 거기에 많은 양들을 살게 하고 양들이 많아지게 하나님이 축복해 준 거예요. และพระเจ้าก็ให้พระพรในที่นั่นมีแกะแล้วแกะมากก็เกิดขึ้นมากมายครับ 우리 그리스도인에게 가장 큰 복이 뭐겠습니까? สำหรับคริสเตียนอย่างพวกเราพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 내가 คืออะไร 어떤 ครับ 사람인지를 하나님 말씀 앞에 정확히 나를 보고 การที่ได้เห็นตัวเองอย่างชัดเจนต่อหน้าพระคำของพระเจ้า 무릎을 꿇는 거예요. แล้วก็คุกเข่าลง 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그런 주린 마음, 궁핍한 마음으로 하나님 앞에 가면 ถ้าออกไปหาพระเจ้าด้วยจิตใจที่โหยหาแล้วก็ขัดสน 그런 나를 높여주고 พระเจ้าจะยกคนคนนั้น 그 ขึ้นสูง 절망에서 나를 건져주고 และช่วยออกมาจากความสิ้นหวัง 나를 양떼가 많은 곳으로 나를 이끌어 가고 계시는 거예요. และพระองค์ก็จะลากไปในที่ที่มีแพะแกะ 네 มากมาย 가족을 양무리가 많아지는 것처럼 네 가족들이 많아질 것이니라. เหมือนกับที่แพะแกะมากขึ้นครอบครัวของเธอก็จะทวีคูณมากขึ้น 기적적인 일이 일어난 거예요. ก็จะเกิดเรื่องที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นค่ะ 뭐 내가 뭐 다른 일을 한 건 아니에요. ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยจะทำอย่างอื่นนะครับ 하나님 말씀 앞에 내 모습을 정확히 보고 ผมได้เห็นตัวเองอย่างชัดเจนต่อหน้าพระคำของ 하나님 พระเจ้า 말씀 앞에 무릎을 꿇었을 때 แล้วก็คุกเข่าลงต่อหน้าพระค 내 인생에서 기적 같은 일이 하나님이 나에게 보여주시는 거예요. ำและพระเจ้าก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตของ 만약에 เธอ 내가 내 모습을 정확히 보지 못하고
ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เห็นตัวเองอย่างชัดเจน 나를 믿고 살고 แล้วก็เชื่อในตัวเอง 나를 섬기고 และ 살았다면 ถ้าใช้ชีวิตโดยการปฏิบัติตัวเอง 지금 내가 살고 있는 곳이 옥토라고 해도 ต่อให้ผมจะอาศัยอยู่ในสถานที่ที่เป็นเหมือนดินดี 내가 나를 믿고 살 때 แต่ตอนที่เชื่อตัวเอง 그 땅이 옥토예요. ที่ตอนดินนั้นจะเป็นดินดี 그러나 그 마음을 버리지 못한다면 แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถทิ้งใจ 그 นั้นได้ 옥토가 연밭으로 될 거예요. ดินดีนั้นเองจะเปลี่ยนเป็นดินที่เค็มครับ 그러면 모든 식물을 심으면 식물이 다 죽어버려요. ไม่ว่าจะไปปลูกพืชพันธุ์อะไรก็จะตายทั้งหมด 소금밭이 되면 아무것도 자라지 못해요. เพราะว่าถ้าเป็นดินเค็มเมื่อไหร่ไม่สามารถจะปลูกอะไรได้เลยครับ 여러분 마음속에 ในจิตใจของทุกท่าน 아무도 없어요. ก็จะไม่มีใครเลย 자기밖에 없어요. มีแค่ตัวเอง 아무도 사랑하는 마음도 없고 ไม่มีใจที่จะรักใคร 아무도 존경하는 마음도 ไม่ 없고 มีใจที่จะยกย่อง 자기 ใคร 하고 싶은 대로 세상을 살고 จะใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ 어떤 사람들은 저 사람 마음을 속으로 들어가 보면 연밭이에요. อย่างบางทีเข้าไปในจิตใจของคนบางคนครับก็เป็นดิน 존경하는 เค็ม 사람도 없고 ไม่มีใครที่เขาเคารพ 무서워하는 사람도 없고 ไม่มีใครที่กลัว 사랑하는 사람도 없고 ไม่มีใครที่รัก 자기밖에 없어요. มีแค่ตัวเองครับ 자기만 섬기고 사는 거라 เพราะใช้ชีวิตปฏิบัติเพื่อ 자기 ตัวเอง 하고 싶은 대로 하는 거예요. แล้วก็ใช้ชีวิตแค่สิ่งที่ตัวเองอยากท 잠자고 싶으면 잠자고 ำถ้าอยากนอนก็นอน 게임하고 싶으면 게임하고 อยากจะเล่นเกมก็เล่นเกม 유튜브 밤새도록 하고 หรือว่าดู YouTube ตลอดคืน 아무도 두려워하는 사람이 없어요. ไม่มีคนที่รู้สึกหวาดกลัว 자기 하고 싶은 대로 เพ 살으니까 ราะว่าใช้ชีวิตตามใจของตัวเอง 지금은 뭐 지 맘대로 사는 것 같아도 ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะใช้ชีวิตตามใจนะ 세월이 ครับ 지나 봐봐요. แต่เมื่อเวลาผ่านไป 그 사람 곁에는 아무도 없어요. รอบข้างคนคนนั้นเองจะไม่เหลือใครเลยครับ 엄마도 부모님도 그 사람 곁을 떠날 것입니다. ไม่ว่าจะแม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะจากไป 친구도 애인도 뭐 아내도 다 떠날 것입니다. หรือว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นภรรยาก็จะจากไปทั้งหมด 얼마나 두려운 일입니까? เป็นเรื่องที่น่ากลัวขนาดไหน 나를 섬기고 살고 나를 높이고 살면 ตอนที่ปฏิบัติตัวเองแล้วก็ยกตัวเองขึ้นสูง 옥토가 변해서 연밭이 되는 것입니다. ดินดีจะเปลี่ยนเป็นดินเค็มครับ 제가 오늘 아침에 이 말씀을 읽으면서 깜짝 놀랐어요. ตอนที่ผมอ่านพระคำนี้เมื่อเช้าผมตกใจ 야, มาก 어떻게 이런 일이 일어나는구나. ๆทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น 모든 사람들은 지금은 광야 같지만은 그 광야가 변해서 옥토가 되기를 바라는데 ผู้คนครับถึงแม้ว่าจะเป็นตอนนี้เป็นถิ่นทุรกันดารก็หวังว่ามันจะได้เปลี่ยนเป็นดินที่ดี 근데 옥토가 변해가지고 แต่นี่คือดินดีครับที่เปลี่ยนไป 연밭이 돼버리는 กลายเป็นดินเค็ม 이런 일이 어떤 사람에게 일어납니까? สิ่งแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนแบบไหนครับ 나를 귀하게 여기고 คนที่คิดว่าตัวเองมี 나를 ค่า 섬기고 ปฏิบัติตัวเอง 나만 믿고 살고 เชื่อเพียงแค่ 내가 ตัวเอ 하고 ง 싶은 대로 사는 사람 แล้วก็ใช้ชีวิตตามใจของตัวเอง 아무도 무서워하는 사람이 없어요. ไม่มีใครที่รู้สึกกลัว 배우려고 하는 마음도 없는 거예요. ไม่มีใจที่รู้สึกอยากจะเรียนรู้ 하고 싶은 대로 세상을 사는 거예요. และใช้ชีวิตตามที่ตัวเองอยากจะ 자기가 ทำ 왕인 거라. ตัวเองกลายเป็นกษัตริย์ครับ 그게 얼마나 더럽고 악합니까? เป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้าย 그게 ขนาดไหน 정확히 ครับ 사람들이 안 보이기 แต่ 때문에 เป็นเพราะผู้คนไม่เห็นอย่างชัดเจน 자기를 버린 적이 없습니다. ก็เลยไม่เคยทิ้งตัวเอง 자기를 사랑하죠. รักตัวเองครับ 모세 엄마는 모세를 낳았을 때 ตอนที่แม่ของโมเสสคลอดโม 모세를 เสส 무척 มา 사랑했어요. รักโมเสสมากเลยครั 모세가 บ 너무 예쁘게 생겼는 거죠. เพราะว่าโมเสสเนี่ยเกิดมาหน้าตาน่ารักมาก 근데 세월이 지나면서 เมื่อเวลาผ่านไปครับ 모세는 엄마에게 두려움을 줬어요. โมเสสเนี่ยให้ได้แต่ความกลัวกับคุณแม่ 버릴 수밖에 없을 만큼 더러운 모습이었는 거죠. เป็นภาพลักษณ์ที่สกปรกที่ได้แต่จะต้องทิ้งครับ 모세 엄마가 모세를 버리면서 ตอนที่คุณแม่ทิ้งโมเสส 더러운 자기 모습을 봤어요. ได้เห็นตัวเองที่สกปรก 내가 아들 모세를 버려야 되는 게 아니고 내가 나를 버려야 되는데 ไม่ใช่ว่าฉันจะต้องทิ้งลูกชายโมเสสแต่ว่าฉัน 내가 ต้องทิ้ง 나를 ตัว 버리지 ฉัน 못하고 있습니다. แต่ฉันไม่สามารถจะทิ้งตัวเองได้ 이런 더러운 나를 불쌍히 여겨주세요. ได้โปรดเมตตาฉันที่สกปรกแบบนี้ 그런 마음의 울부짖음을 하나님께 했습니다. เขาได้ร้องคร่ำครวญกับพระเจ้า 여러분도 이런 마음으로 하나님께 울부짖 나가면 ถ้าเกิดทุกท่านเองก็เช่นเดียวกันครับร้องคร่ำครวญแบบนี้กับพระเจ้า 여러분의 마음이 광야와 같다 할지라도
ถึงแม้ว่าจิตใจเนี่ยจะเหมือนกับถิ่นทุรกันดารก็ตาม 여러분을 옥토로 만들 것입니다. พระเจ้าก็จะทำให้กลายเป็นดินที่ดีได้ครับ 지금은 광야와 같아도 샘물이 될 것입니다. ถึงแม้ว่าจะเหมือนถิ่นทุรกันดารก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำพุ 야, 이런 하나님이 우리 속에 이런 복을 우리에게 주었으면 좋겠다. ถ้าพระเจ้าก็คือมอบพระพรนี้ให้กับเราก็คงจะดี 오늘 아침에 일어나서 이 성경을 보면서 그런 마음이 들었습니다. ผมมีจิตใจแบบนี้เมื่อเช้าตอนที่ผมอ่านพระคำนี้ครับ 여러분 마음속에 이런 성경을 통해서 여러분이 어떤 마음을 가지고 살아야 될지를 깊이 생각해 주시기를 바랍니다. ผมหวังว่าทุกท่านจะคิดอย่างชัดเจนค่ะว่าจะมีจิตใจแบบไหนในการใช้ชีวิตผ่านทางพระคำในวันนี้ 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเพียงเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 하나님 우리는 나를 사랑합니다. พระเจ้าพวกเรารักตัวเราเอง 대부분의 사람은 자기를 예쁘게 자랑스럽게 생각합니다. คนส่วนมากคิดว่าตัวเองก็สวยแล้วก็โอ้อวดครับ 자기를 버린 적이 없는데 ไม่เคยที่จะทอดทิ้งตัวเอง 그 사람은 우상을 섬기는 거지 하나님을 섬긴 적이 없습니다. คนคนนั้นปฏิบัติรูปเคารพไม่ได้ปฏิบัติพระเจ้า 우리 눈을 띄워 주셔서 우리가 얼마나 더럽고 악한 자신을 볼 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ได้โปรดให้พระพรให้พวกเราสามารถเปิดตาได้เห็นว่าเราสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 모세 엄마는 모세를 버리고 난 후에 แม่ของโมเสสหลังจากทิ้งโมเสสแล้ว 모세를 버려야 되는 게 아니라 자기를 버릴 수밖에 없는 자기의 모습을 정확히 봤을 것입니다. ไม่ใช่ว่าทิ้งโมเสสแต่ว่าได้เห็นว่าตัวเองสกปรกและชั่วร้ายและทิ้งตัวเอง 자기가 얼마나 더럽고 악한지를 그날 볼 수 있었습니다. ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าวันนั้นตัวเองสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 그것은 큰 복입니다. เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ค 그런 รับ 사람에게 하나님의 긍휼이 임할 것입니다. สำหรับคนคนนั้นความเมตตาของพระเจ้าจะอยู่กับ 그 เขา 사람은 하나님을 경외할 수밖에 없습니다. คนคนนั้นได้แต่จะต้องยำเกรงพระเจ้า 하나님 우리에게 그 하나님을 경외하는 마음을 일으켜 주시기를 바랍니다. ได้โปรดพระองค์ช่วยปลุกจิตใจที่เรายำเกรงพระเจ้าขึ้นมา 히브리 산파들은 하나님을 경외하는 마음을 하나님이 주셨습니다. พวกหญิงทำข้อดชาวฮิบรูก็ได้ยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าได้ให้จิตใจที่ยำเกรง 그런 마음을 우리에게도 일으켜 주시기를 바랍니다. ได้โปรดให้จิตใจเหล่านี้กับพวกเรา 우리 마음이 너무 강팍할 때가 많습니다. มีตอนที่จิตใจของเราแข็งกระด้างมากมายครับ 히브리 산파들에게 하나님을 경외하는 마음을 일으켜 주신 하나님. พระเจ้าที่ได้ทำให้จิตใจของพวกคนทำคลอดชาวฮิบรู 우리에게도 그런 마음을 일으켜 주셔서 ได้โปรดให้จิตใจที่ยำเกรงนั้นกับพวกเรา 하나님을 두려워할 수 있는 마음을 주시기를 바랍니다. ขอให้จิตใจที่เราสามารถยำเกรงพระเจ้าได้ 사람들은 사람을 두려워하지 하나님을 두려워하지 않고 세상을 살고 있습니다. คนมากมายมัวแต่กลัวกับผู้คนแต่ไม่ยำเกรงพระเจ้า 하나님 우리에게 하나님을 두려워할 수 있는 마음을 일으켜 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ได้ปลุกจิตใจที่เราจะยำเกรงพระเจ้าขึ้น 모세 엄마는 모세를 버리고 난 후에 แม่ของโมเสสหลังจากทิ้งโมเสสไปแล้ว 하나님이 두려웠습니다. ได้ยำเกรงพระเจ้า 하나님을 경외할 수밖에 없는 마음을 가졌습니다. ได้มีจิตใจที่ได้แต่ต้องยำเกรงพระเจ้า 그런 เกิดขึ้น 사람에게 하나님의 긍휼이 임합니다. สำหรับคนนี้เองจะได้รับพระพรจากพระเจ้า 하나님 우리에게 그런 복을 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ให้พระพรเหล่านี้กับพวกเรา 하나님이 그런 복을 주시지 않는다면 ถ้าพระองค์ไม่ให้พระพรนี้ 우리는 우리를 믿고 살다가 พวกเราได้แต่เชื่อตัวเอง 버려질 수밖에 없습니다. และได้แต่จะต้องถูกทิ้ง 그게 무척 두렵습니다. รู้สึกกลัวครับ 하나님 우리를 불쌍히 여겨 주시기를 바랍니다. ได้โปรดเมตตาพวกเราด้วย 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน